อาจารย์ดูอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาไงบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วก็แบบอย่างเงี้ยคุณเอาเราผมมีที่อยู่ในโดมเพราะว่าคุณเอาสเก็ตอัพมาหมุนดูก็ได้เหมือนกันว่าผมมีอยู่แล้วนะเพราะบางทีโดนแม่งเสียเนี่ยเกิดแบบภาพแม่งหลุดไปนะเป็นโครงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาถามว่าใครถ่ายแล้วคุณใบอนุญาตเหรอคุณขออนุญาตใครมาถ่ายในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเยอะอาจจะมาเป็นแค่โอเคมีภาพไซส์เป็นวิดีโอประกอบเฉยๆแล้วก็เป็นประกอบของสเก็ตอัพอะไรเงี้ยกับไมดาร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไม่ได้เมมปกตินั้นผมจำไม่ได้นะผมต้องไปดูความไอ้นี่มันวัดแต่ว่าไอการเขียนความเร็วในการเขียนมันสูงเพราะไม่งั้นผมจำไม่ได้ว่ะผมต้องไปดูไม่งั้นมันกระตุกแล้วอย่างหนึ่งคอมคุณต้องแรงด้วยต้องค่อนข้างแรงเพราะว่าผมเวลาผมตัดต่อวิดีโอนี่ผมใช้เครื่องใหญ่ที่บ้านตลอดเลยไม่เคยใช้โน้ตบุ๊กเลยโน้ตบุ๊กก็คือเอาไว้เรียนอย่างเดียวขำๆไม่ได้